ค่ะสวัสดีค่ะเราก็มาถึงคลิปที่2นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะคะเป็นช่วงพักเที่ยงโชว์ต่างๆก็หยุดพักนะคะเพราะว่าที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะมีการพักเที่ยงนี่2ชั่วโมงนะคะไม่เหมือนเมืองไทยที่มีการพักเที่ยงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับในงานนี้เราก็สามารถเช่าเครื่องบินและขึ้นไปชมวิวในเมืองอันซี่ได้นะคะก็เป็นราคาต่อคนนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปชมวิวที่ไหนแล้วก็ระยะทางแล้วก็ระยะเวลานะคะในระหว่างวันนี้ก็จะมีการโชว์สลับกันไปนะคะบางเครื่องบินบางลำก็มาโชว์ให้เราดูแล้วก็บางลำก็เป็นเครื่องบินที่สำหรับผู้โดยสารที่ขึ้นไปชมวิวบนน่านฟ้าของอันซี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเครื่องบินลำหนึ่งนะคะไว้โชว์สำหรับนักเรียนมือใหม่หัดบินนะคะเขาจะแสดงให้ดูว่านักเรียนที่หัดบินใหม่ๆเนี่ยบินเป็นยังไงกันบ้างนะคะลองมาดูกันเลยค่ะนี่เลยค่ะเครื่องบินลำนี้นะคะครูนักบินเนี่ยเขาบินโชว์ให้เห็นว่าส่วนใหญ่แล้วนักเรียนที่เพิ่งมาเรียนใหม่ๆชั่วโมงบินยังไม่เยอะคือชั่วโมงบินแรกๆเลยบางคนเนี่ยจะบินตามนี้เลยนะคะคือการบังคับยังไม่เก่งนะคะหน้าหวาดเสียวมากเลยถึงว่านะคะเขาถึงใช้คำว่าชั่วโมงบินสูงก็คือหมายถึงคนที่เก่งมากๆแล้วก็คือต้องอาศัยระยะเวลาและประสบการณ์นะคะและนี่ก็เป็นอาจารย์ผู้สอนนะคะที่บินโชว์อยู่บนน่านฟ้าเมื่อกี้นะคะHomme d'affaires ou personne pressée, un service de déplacement dans l'Europe entière. On peut imaginer avoir un rendez-vous à Londres et se retrouver. Regardez-le, c'est maintenant vos appareils de photo, regardez la berline du ciel. 630 km/h. Ou alors, il nous fait un passage. Non, c'est beaucoup trop haut pour se poser maintenant. Donc, il fait son premier passage avec un jeune moteur.
Le juge d'exécution aux mains, très très habile, les manœuvres dignes, un passage tout sorti, les volets, le train, pour vous montrer que même avec un moteur, ça peut faire des marches. On ne sait même pas quand est-ce qu'il a touché le sol, tellement le contact a été suivi. L'héritage jaune de sa grand-mère. Et il y va. Allez, il lève la queue du dirigeant et Tristan va prendre un tour duเพื่อนๆอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ยังมีอีกหลายโชว์เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ Regardez-le, c'est maintenant vos appareils de photo. Regardez la berline du ciel. 630 km/h.